สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะทำการทดลองเรื่องเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับซึ่งก็จะทำการทดลองเซ็นเซอร์ระยะทางและก็อีกอันหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์วัดอัตราการไหลครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับครับผมนี่จะมาพูดถึงตัวเซ็นเซอร์ที่ชื่อว่า ultrasonic ครับรุ่น hc-sr04 นะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดระยะทางครับวัดได้ตั้งแต่2เซนถึง4เมตรนะครับผมเราต้องใช้ไฟ5โวลต์นะครับวัดระยะทางมีความคาดเคลื่อนอยู่ที่ 0.3 บวกลบ 1% ครับแล้วตัวนี้ก็สามารถทำงานในที่อุณหภูมิ0ถึง70องศาเซลเซียสครับผมการเขียนเซนเซอร์อัลตราโซนิกใน Lab View ใน Lab View นั้นเราเชื่อมต่อกับโปรแกรมลิงก์พอเราทำโปรแกรมลิงก์เราจะมีตัวเซนเซอร์ของอัลตราโซนิกเข้ามาในลิงก์เลยคือการกดเข้า Megahertz ลิงก์ตัวเซนเซอร์ค่า Distance Ultrasonic Readมันจะเป็นค่าของอัลตราโซนิกได้เลยจะมีขาต่อคือขาเอ็กโคขาทิกค่าจะรันออกมาเป็นนิ้วกับเซนติเมตรพอเราเชื่อมต่อกับเซนเซอร์เสร็จแล้วก็มากด Open Link กด Megahertz Link แล้วก็ Open พอเรากด Open เสร็จก็ใส่โค้ด Open นั้นจะมีตัวพอร์ตเราก็กดเข้าพอร์ตคอม5สำหรับคอมเครื่องนี้แล้วเราจะมาทำตัว LED เราจะมาเริ่มขั้นตอนการเขียน LED กำหนดค่าให้ค่าน้อยกว่าหรือมากกว่าให้ค่า LED ติดในที่นี้เราใช้โปรแกรม Link เราก็ต้องกดเข้า Megahertz Link Peripheral Digital Light มาใส่เพื่อกำหนดค่าขาที่ 7เมื่อเข้าขาที่ 7ในArduino ใส่ค่าน้อยกว่า10แล้วสร้าง LED ขึ้นมาให้แสดงผลเป็นไฟติดเมื่อต่อเข้าเสร็จก็จะเห็นไฟ LED ขึ้นถ้าสุดว่าเรานำค่าน้อยกว่า10ตัวอย่างครับผมต่อไปนี้จะเป็นการทดลองเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับผมครับเนี่ยถ้าเกิดผมเอาแผ่นกั้นเนี้ยครับมากั้นไว้ครับเซ็นเซอร์จะทำงานครับโดยขึ้นที่หน้าจอครับไปที่ประมาณ4เซนครับถ้าเกิดผมเลื่อนออกไปอีกครับผมเป็นที่7เซนนะครับหน้าจอก็จะแสดงผลประมาณ7นะครับแต่ถ้าเกิดผมขยับออกไปเกิน10เซนนะครับผมไฟ LED ก็จะดับครับเป็นการแจ้งบอกว่าผมเซนเซอร์วัดระยะทางเกิน10เซนมาแล้วครับแต่ถ้าเกิดผมเอากลับเข้ามาในระยะ10เซนเหมือนเดิมไว้ที่6นี้นะครับหลอด LED ก็จะทำงานครับแล้วก็โชว์ค่าที่6เซนในนี้ครับผมเราจะมาพูดต่อไปเซ็นเซอร์ตัวต่อไปนะครับคือตัววัดอัตราการไหลครับตัวนี้สามารถวัดได้ทั้งอัตราไหลน้ำแล้วก็อัตราไหลลมครับโดยให้ลมหรือน้ำวิ่งเข้าผ่านรูตรงนี้นะครับแล้วทำให้ใบพัดด้านในหมุนมันก็สามารถวัดอัตราไหลได้ครับผมสามารถวัดได้อัตราไหลได้ที่1 ถึง 30 ลิตรต่อนาทีครับแล้วสามารถทำงานที่อุณหภูมิความดันนะครับ0 ถึง 75 เมกะปาสคาลครับเซนเซอร์ตัวนี้ก็จะมีสายที่ต่อมา3สายโดยสายสีแดงนั้นเราก็จะต่อเข้าที่5โวลต์สายสีดำเราก็จะต่อไปที่กาวส่วนสายสีเหลืองซึ่งเป็นตัว Signal Output เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะต่อเข้าที่ช่องไหนโดยตรงนี้ขอต่อเป็นช่องที่2เมื่อเราต่อโอเค
เมื่อเราต่อเซนเซอร์เข้ากับบอร์ด Arduino แล้วเราทำการลงไดร์แล้วเราก็ใช้ฟังก์ชัน visa ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่สามารถนำโค้ด Arduino เข้ามาคอมไพล์ลงในบล็อกไดอะแกรมในโปรแกรม W ได้ซึ่งก็จะมีตัวนี้เป็นตัวรับค่าออกมาแล้วมันก็จะอ่านโค้ดแล้วมันก็จะส่งค่าโค้ดของ Arduino เนี่ยเข้ามาเป็นตัวกราฟิกหรือเป็นตัวเลขแล้วก็จะโชว์เป็นฟอนต์พาเนลขึ้นมาแบบนี้อันดับแรกเลยมันเป็นเซนเซอร์วัดอัตราการไหลแล้วเราก็มีกราฟิกเป็นเกจวัดอัตราการไหลขึ้นมาพร้อมกับตัวเลขซึ่งเราต้องการให้อัตราการไหลมีหน่วยเป็นลิตรต่อชั่วโมงเราก็นำมาคาลิเบรตโดยการหาร 3,600 เมื่อเราหาร 3,600 เสร็จปุ๊บเราก็ส่งค่าไปยังกราฟเราจะทำเป็นแบบว่าเวฟฟอร์มกราฟเราก็ทำมาปุ๊บหลังจากนั้นเพื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็นำไปอินทิเกรตเพื่อที่จะหาปริมาตรออกมาโดยแสดงค่าในรูปแบบของตัวเลขและแท้งทีนี้เราก็จะนำมาทดสอบกันว่าในการหาปริมาตรน้ำจะสามารถวัดได้มีความคลาดเคลื่อนมากน้อยเพียงไรโดยการนำบิ๊กเกอร์ที่มีสเกลการวัดอยู่แล้วซึ่งน้ำที่อยู่ในบิ๊กเกอร์นี้ก็จะมีประมาณ 0.5 ลิตรหรือ500มิลลิลิตรวิธีการทดสอบก็คือเราจะนำเจ้าตัวเซนเซอร์วัดอัตราการไหลมาแล้วก็เทน้ำลงไปจะสังเกตได้จากเมื่อเราเทน้ำลงมาปุ๊บเจ้าตัวอัตราการไหลแล้วก็ตัวเกจจะขึ้นแล้วก็บอกว่าตอนที่เราเทน้ำลงไปเนี่ยอัตราการไหลที่เราเทลงไปเท่าไหร่และเมื่อเราเทหมดแล้วก็จะกดปุ่ม stop เพื่อเป็นการให้มันหยุดลูปแล้วหลังจากนั้นไอตัว waveform ก็จะทำการอินทิเกรตค่าของกราฟนี้ขึ้นมาเพื่อหาปริมาตรเราจะมาทำการทดสอบเจ้าตัวเซนเซอร์วัดอัตราการไหลเพื่อหาปริมาตรน้ำโดยเราใช้บิ๊กเกอร์ที่เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำในบิ๊กเกอร์นี้มีทั้งหมด500มิลลิลิตรแล้วระหว่างที่เทเนี่ยมันก็จะสามารถวัดได้ด้วยว่าอัตราการไหลที่มันไหลผ่านตัวเซนเซอร์เนี้ยเท่าไหร่สังเกตได้จากหน้าจอคอมจะขึ้นเป็นอัตราการไหลโดยมีหน่วยเป็นลิตรต่อชั่วโมงเมื่อเราเทหมดบิ๊กเกอร์แล้วนั้นเรากดที่ค่าแล้วกด stop พอเรากดปุ่ม stop ปุ๊บค่าเราก็จะได้ค่าปริมาตรน้ำที่อยู่ในบิ๊กเกอร์มาซึ่งค่าที่เราวัดได้นั้น 0.5 ลิตร 0.506389 ลิตรซึ่งมีความใกล้เคียงกับเจ้าตัวบิ๊กเกอร์ดังนั้นเราจึงสามารถใช้ตัวเซนเซอร์นี้วัดปริมาตรของน้ำได้